โอ้โหใส่กุ้งอ่ะคุณกินไปแสบหน่อยกินน้ำแน่ใส่หอยน้ำหอยตักไม่ได้นี่มันใส่กับกุ้งเลยอ้าวนั่งลงให้แบบ แสบกับนางหลุดได้ปะ แต่เป็นแบบนี้อ่ะเนาะ กินไปได้แสบมั้งบนหนึ่งพักนี่แหละหอยก็เพื่อหายลายนะ พิเศษนะ มันจะลายเลย